การเดินทางข้ามทวีปบินลัดฟ้าจากกรุงอัมสเตอร์ดัมเพื่อมาทำตามความฝันในการปั่นจักรยานเที่ยวรอบโลกอาจจะฟังดูโรแมนติกสำหรับใครหลายคนแต่มันคงไม่ได้เริ่มต้นอย่างสวยหรูเสมอไปเหมือนกับเรื่องราวของคู่รักชาวดัตช์เจอเร่และฟลอร์ที่ทริปเมืองไทยของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นด้วยอาการสูดน้ำมูกตั้งแต่ก้าวแรกเจอเร่หนุ่มนักปั่นฝ่ายชายป่วยเป็นหวัดงอมแงมตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินแต่สิ่งที่ทำให้เขาอารมณ์ดีได้คืออาหารบนเครื่องที่เขาเลือกเป็นสลัดผลไม้ซึ่งเขาขิงแฟนสาวฟลอร์ว่ามันอร่อยกว่าคุสคุสของเธอเยอะแต่ความบันเทิงที่แท้จริงมันเริ่มขึ้นหลังจากที่พวกเขาแลนดิ้งถึงกรุงเทพพร้อมกับกล่องจักรยานขนาดยักษ์2 ใบภารกิจแรกคือการหารถเข้าโรงแรมซึ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติเจอเร่บ่นขำๆว่ารถ SUV ที่เมืองไทยดูเหมือนจะคันเล็กกว่ามาตรฐานที่เนเธอร์แลนด์บ้านเขาไปหน่อยกว่าจะยัดกล่องจักรยานเข้าไปได้ก็เล่นเอาเหงื่อตกและเมื่อมาถึงที่พักด้วยความหิวโซพวกเขาเห็นร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีคนไทยนั่งกินอยู่เต็มร้านเลยมั่นใจว่านี่ต้องเป็นอาหารไทยรสเด็ดแน่ๆแต่พอนั่งกินอยู่ถึงได้รู้ว่ามันคือร้านอาหารเวียดนามแต่ก็อร่อยจนให้อภัยได้เช้าวันรุ่งขึ้นในกรุงเทพเจอเร่ยังคงป่วยและเสียงขึ้นจมูกหน้าที่การเล่าเรื่องจึงตกเป็นของฟลอร์ภารกิจวันนี้คือการประกอบร่างจักรยานคู่ใจลองจินตนาการภาพห้องพักเล็กๆในกรุงเทพที่ต้องกลายเป็นอู่ซ่อมรถชั่วคราวพวกเขาต้องงัดแงะกล่องจักรยานใบโตออกมาประกอบในพื้นที่แคบๆซึ่งเจอเร่ต้องใช้ทักษะช่างทั้งหมดที่มีเพื่อให้มั่นใจว่าพาหนะ2 ล้อนี้จะพร้อมสำหรับการผจญภัยในวันพรุ่งนี้หลังจากประกอบรถเสร็จพวกเขาก็ออกไปทำภารกิจที่ดูเหมือนจะง่ายแต่กลายเป็นเรื่องยากในยุคดิจิทัลนั่นคือการตามหาแผนที่กระดาษใช่แล้วในยุคที่ทุกคนใช้ Google Map คู่รักคู่นี้กลับอยากได้แผนที่ประเทศไทยแบบดั้งเดิมมาพกติดตัวพวกเขาเดินลัดเลาะไปตามตรอกซอกซอยต่างๆอยู่นานจนในที่สุดก็หาเจอจนได้ถือเป็นชัยชนะเล็กๆที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักเดินทางสายอนาล็อกและปิดท้ายวันด้วยความตั้งใจเดิมคือการตามหาอาหารไทยมื้อเย็นแต่ดูเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกเพราะร้านที่พวกเขาเลือกเข้าไปสรุปแล้วมันคือร้านอาหารจีนกลายเป็นว่ามาถึงไทยได้2 วันกินทั้งเวียดนามกินทั้งจีนแต่ยังไม่เจออาหารไทยแท้ๆเลยสักมื้อแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะรอยยิ้มและการผจญภัยของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นและแล้ววันที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาถึงก็มาถึงจนได้นั่นคือวันที่เจอเร่และฟลอร์จะต้องนำจักรยานคู่ใจออกไปปั่นบนถนนจริงของมหานครที่มีประชากรกว่า11 ล้านคนอย่างกรุงเทพเจอเร่ยอมรับตามตรงว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นและระทึกขวัญมากเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาต้องปั่นจักรยานท่ามกลางการจราจรที่หนาแน่นและซับซ้อนขนาดนี้พวกเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของรถยนต์รถเมล์และมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งขวักไขว่ในคลิปเราจะเห็นฟลอร์พยายามสวมวิญญาณนักปั่นตูเดอฟรองแทรกตัวผ่านฝูงชนที่กำลังข้ามทางม้าลายอย่างทุลักทุเลหลังจากผ่านสมรภูมิถนนกรุงเทพไปได้30 กิโลเมตรทั้งคู่ก็ลงความเห็นตรงกันว่าแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับวันแรกพวกเขาตัดสินใจปั่นกลับโรงแรมด้วยความรู้สึกโล่งใจเจอเร่บอกว่าดีใจมากที่รอดชีวิตมาได้ในวันนี้มันเป็น30 กิโลเมตรที่สู่พลังงานแต่ก็เต็มไปด้วยความภูมิใจเพราะนี่คือบททดสอบด่านแรกของการเดินทางอีกยาวไกลที่รออยู่ข้างหน้าซึ่งหวังว่าถนนเส้นต่อไปจะไม่วุ่นวายเท่าวันนี้และรางวัลของความเหน็ดเหนื่อยในตอนจบก็คือความสำเร็จที่พวกเขารอคอยมา3 วันเต็มๆนั่นคือในที่สุดพวกเขาก็ได้กินอาหารไทยจริงๆสักทีหลังจากที่หลงไปกินเวียดนามและจีนมา2 มื้อรสชาติของอาหารไทยมื้อแรกนี้เจอเร่ยืนยันว่าอร่อยมากเป็นการปิดจบวันแห่งการเอาตัวรอดในกรุงเทพได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดหลังจากเอาตัวรอดจากถนนในกรุงเทพมาได้การเดินทางไกลของจริงก็เริ่มต้นขึ้นพวกเขาปั่นออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่อำเภอบางไทรและจากบางไทรมุ่งหน้าต่อไปยังเป้าหมายที่เมืองเก่าอยุธยาระยะทางในช่วงนี้ประมาณ60 กิโลเมตรฟังดูเหมือนจะไม่ไกลสำหรับนักปั่นแต่มันกลับกลายเป็น60 กิโลเมตรที่วัดใจสุดๆเพราะตลอดเส้นทางจากบางไทรไปอยุธยาพวกเขาต้องเผชิญกับดักของการพัฒนาเมือง
นั่นคือการก่อสร้างถนนบางช่วงถนนหายไปดื้อๆกลายเป็นหลุมบ่อบางช่วงต้องปั่นฝ่าดงก่อสร้างมอเตอร์เวย์ขนาดใหญ่ที่ฝุ่นตลบทำให้ต้องคอยหาทางลัดเลาะกันเองอย่างทุลักทุเลแต่อุปสรรคเรื่องถนนพังยังไม่น่ากลัวเท่ากับเจ้าถิ่นสี่ขานั่นคือฝูงหมาเจ้าถิ่นที่คอยดักอยู่ตามรายทางเจอเรเล่าว่าหมาที่นี่ดุและชอบวิ่งไล่กวดจักรยานจนเขาต้องงัดยุทธวิธีลับออกมาใช้นั่นคือให้ฟลอรีบปั่นหนีไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดส่วนตัวเขาจะเสียสละหยุดรถและลงมายืนประจันหน้าซึ่งแปลกมากที่พอเขาลงจากรถหมาพวกนั้นกลับหยุดไล่แล้วก็วิ่งหนีไปเองหรือทำแค่เดินวนเวียนอยู่ห่างๆเป็นจิตวิทยาการสู้รบกับหมาไทยที่ได้ผลชะงัดหลังจากฝ่าฟันทั้งฝุ่นและฝูงหมาในที่สุดพวกเขาก็มาถึงที่พักในตัวเมืองอยุธยาสิ่งแรกที่ต้องทำคือการล้างจักรยานคู่ใจที่เลอะเทอะจากการลุยไซต์ก่อสร้างเจอเร่หันมาถามฟลอร์ด้วยความเป็นห่วงว่าผ่านด่านหมาดุมาได้เป็นยังไงบ้างคำตอบของฟลอร์นั้นน่าเอ็นดูปนน่าสงสารเธอบอกว่าภายนอกฉันอาจจะดูไม่ได้ร้องไห้นะแต่ข้างในใจเนี่ยน้ำตาไหลพรากไปแล้วแต่ถึงอย่างนั้นความเงียบสงบของที่พักในอยุธยาก็ช่วยเยียวยาจิตใจพวกเขาได้ดีทีเดียวเพราะที่นี่สวยงามและสงบกว่าความวุ่นวายในกรุงเทพลิบลับเช้าวันใหม่กับการเดินทางที่ไกลกว่าเดิมวันนี้เจอเร่และฟลอร์มุ่งหน้าออกจากอยุธยาเพื่อไปยังจังหวัดสิงห์บุรีด้วยระยะทางกว่า80กิโลเมตรพวกเขาเลือกออกสตาร์ทตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อหนีแดดอันร้อนระอุและสวรรค์ก็ดูจะเป็นใจเพราะวันนี้ถนนเงียบสงบและข่าวดีที่สุดสำหรับฟลอร์คือวันนี้ไม่มีหมาวิ่งไล่เหมือนวันก่อนทำให้เธอปั่นได้อย่างมีความสุขตลอดทางแต่สิ่งที่ทำให้ทริปวันนี้พิเศษยิ่งกว่าวิวทิวทัศน์คือน้ำใจของคนไทยตลอดสองข้างทางเจอเร่เล่าด้วยความประทับใจว่าตลอดเส้นทางมีชาวบ้านคอยโบกมือทักทายส่งเสียงเชียร์และถึงขั้นเอาน้ำดื่มเย็นเจี๊ยบมายื่นให้ฟรีๆจนตอนนี้พวกเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นซุปตาหรือของแปลกประจำจังหวัดที่ใครๆก็อยากเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยความตื่นเต้นพักเที่ยงวันนี้พวกเขาแวะเติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวริมทางแม้รสชาติจะอร่อยถูกปากแต่ดูเหมือนการใช้ตะเกียบคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าปากจะยังเป็นภารกิจที่ทุลักทุเลและยากลำบากสำหรับมือใหม่แต่พวกเขาก็พยายามกันอย่างเต็มที่แถมยังได้กาแฟเย็นหวานเจี๊ยบแบบไทยๆมาช่วยเติมความสดชื่นเมื่อปั่นมาถึงที่พักในสิงห์บุรีตอนบ่าย2เวลาเหลือเฟือพวกเขาเลยตัดสินใจเดินหาร้านนวดแผนไทยเพื่อคลายความเมื่อยล้าฟลอร์เดินเข้าร้านด้วยความคาดหวังว่าจะได้นอนสบายๆแต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นหนังคนละม้วนเธอบอกตรงๆว่ามันคือประสบการณ์ที่เลวร้ายสำหรับเธอเพราะนวดไทยนั้นหนักหน่วงและเจ็บจนเธอระบมไปทั้งตัวผิดกับเจอเร่ที่ดูจะฟินและชอบอกชอบใจเรียกว่าเป็นบทเรียนแรกของการเข้าร้านนวดไทยที่ใครไม่แกร่งจริงอาจจะน้ำตาไหลได้ง่ายๆการเดินทางของวันนี้เริ่มต้นด้วยระยะทาง60กิโลเมตรจากสิงห์บุรีมุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยนาทพวกเขาเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยเมนูยอดฮิตของนักเดินทางนั่นคือมื้อเช้าจากร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นตามด้วยกาแฟเย็นรสหวานเจี๊ยบที่ดูเหมือนจะกลายเป็นเครื่องดื่มแก้วโปรดไปซะแล้วอากาศวันนี้ร้อนระอุถึง33องศาแถมยังมีเจ้าถิ่นสี่ขาโผล่มาทักทายวิ่งไล่กวดกันอีกรอบแต่โชคดีที่รอบนี้พวกมันยอมแพ้เร็วไม่ตามตื้อเหมือนวันก่อนๆทำให้พวกเขาปั่นผ่านไปได้อย่างสบายใจแต่ไฮไลท์ของวันนี้กลับเกิดขึ้นช่วงพักทานมื้อเที่ยงเมื่อเจอเร่ถูกสาวไทยในร้านอาหารจ้องมองอย่างพินิจพิเคราะห์เขาเปรียบเปรยแบบตลกว่าสายตาของเธอแทบจะถอดเสื้อผ้าเขาออกทางสายตาเลยทีเดียวเรียกว่าโดนมองจนเขินทำตัวไม่ถูกกันเลยสงสัยความหล่อของหนุ่มนักปั่นจะไปเตะตาเข้าอย่างจังหลังจากผ่านด่านสายตาพิฆาตมาได้พวกเขาก็ปั่นลัดเลาะชมวิวแม่น้ำสวยๆจนมาถึงที่พักในชัยนาทซึ่งที่นี่เรียกว่าวิลล่าแม้จะเป็นบ้านหลังเล็กๆแต่รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือสระว่ายน้ำทันทีที่เห็นน้ำพวกเขาก็ไม่รอช้ากระโดดลงไปแช่ให้หายร้อนทันทีปิดท้ายวันด้วยมื้อเย็นอร่อยๆและเบียร์เย็นๆสักขวดเป็นการจบทริปช่วงแรกที่สมบูรณ์แบบและทำให้เราต้องลุ้นเอาใจช่วยกันต่อว่าการปั่นจักรยานพิชิตภาคเหนือของคู่รักคู่นี้จะมีเรื่องราวสนุกๆอะไรมาฝากเราอีก